แล้วก็วัดเวรุวันก็เป็นวัดแห่งแรกและเป็นวัดที่พระเจ้าแผ่นดินที่เป็นอริยบุคคลได้สร้างถวายไม่ในพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นสถานที่เกิดวันมาฆบูชาครั้งแรกก็อยู่ที่เมืองราชคฤห์แห่งนี้คือภิกษุสงฆ์1,250นั้นล้วนแล้วแต่เป็นพระขีณาสพคือเป็นพระอรหันต์และเป็นพี่ที่พระพุทธเจ้าเอหิภิกขุบวชให้ไม่มีพระปุถุชนอยู่ด้วยมีแต่พระที่พุทธเจ้าอุปสมบทคือบวชคำว่าบวชไม่ได้ทำพิธีกรรมอย่างพวกเราคือเป็นมาเธอจึงเป็นภิกษุมาเถิดทำที่เรากล่าวดีแล้วเธอจึงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เถิดแล้วพระองค์ตัดพระวาจาแค่นี้เพศของผู้มาขอบรรพชาอุปสมบทเปลี่ยนจากเพศคฤหัสถ์เป็นเพศบรรพชิตมีบริขาร8ครบเครื่องนุ่งห่มสบงจีวรเหมือนภิกษุบวชมาได้ตั้ง60 พรรษาแล้วว่าอย่างนั้นถ้าผู้ไม่เคยมีคุณความดีสร้างบารมีไว้พระองค์ก็ไม่เอหิภิกขุให้จะมีหลายท่านหลายองค์นี่เลยฟังธรรมอย่าบวชพระองค์ก็บอกว่าไม่เคยมีบารมีทางนี้พระองค์ก็บอกให้ไปแสวงหาบริขารมาพระองค์ถึงบวชให้แต่ผู้ใดที่เคยบำเพ็ญบารมีมาเยอะพระองค์ก็เอหิภิกขุให้อนุตตรังปุญญาเยตังโลกัสสามิวันทามิพันเตวันทามิพันเตภะคะวาอิมังเวรุวะนังกาลันทกะนิวาปังทินนังวัญญาพิมพิสาเรนะพุทธศาสเนนะภูตังยะถาคตมหิอิทะโขปะนะภะคะวะตาเปตานะมนุกัมปายะติโลกุทะสุตังกะทิตังเพราะฉะนั้นจุดสำคัญอะไรหลายๆอย่างที่พระองค์ยึดเมืองราชคฤห์เป็นที่วางศาสนาครั้งแรกก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีอำนาจทางด้านการปกครองจึงได้ยึดเอาพระเจ้าพิมพิสารเป็นหลักเพราะเมื่อพระเจ้ามีพิสารให้ความเคารพเลื่อมใสในพระศาสนาพระราชบริพารตลอดถึงเจ้าเมืองต่างๆก็มาให้ความเคารพนับถือ2นักบวชที่มีคนเคารพนับถือเมื่อเห็นพระเจ้ามีพิสารมาเคารพนับถือในพระพุทธเจ้าทุกคนก็เปลี่ยนมาเคารพนับถือในพระศาสนาอย่างสดิน3 พี่น้องนะก็มีความมีคนเคารพนับถือมากแต่พอ3 พี่น้องมาเคารพนับถือในพระพุทธเจ้าประชาชนคนทั้งหลายก็หันมาเคารพนับถือในพระศาสนาพระศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองเรื่องที่พระองค์ว่าไปแสดงยมกปาฏิหาริย์ที่เมืองสาวัตถีเหตุก็เกิดที่นี่นะที่เมืองราชคฤห์ที่เศรษฐีท่านพาบริวารไปอาบน้ำก็ขึงขายขึงอะไรกันไม่ให้ปลาที่ตัวใหญ่ๆที่มันจะมีอันตรายหรือพวกสัตว์ที่มีอันตรายเข้ามาในบริเวณที่พักกันอาบน้ำขึงกันเอาไว้
อิญว่ามีไม้จันแดงที่เป็นปุ่มไม้จันแดงลอยมากับน้ำติดอยู่กับในข่ายที่ขึงกันเอาไว้พอพันอาบน้ำเสร็จก็จะเก็บข่ายอันนั้นก็เลยเห็นปุ่มไม้จันแดงติดอยู่ข่ายเลยเอามาดูก็เลยเห็นว่าเป็นปุ่มไม้จันแดงก็เลยเอามากึงทำเป็นรูปบาศก์เศรษฐีคนนี้ก็เลยยังไม่เลื่อมใสในพระศาสนายังมีความสงสัยว่าถ้าพระศาสนาพระอรหันต์ยังมีอยู่ก็ขอให้เหาะมาเอาบาตรถึงจะเชื่อว่าพระอรหันต์ยังมีในโลกนี้ก็เลยเอาไม้ไผ่เอาผูกต่อๆกันไป3 ชั่วลำไม้ไผ่สูงขึ้นไปประมาณ10 เมตรว่างั้นแล้วประกาศว่าถ้าใครเป็นพระอรหันต์เชิญเหาะมาเอาบาตรนี้เถิดว่าประกาศอยู่หลายวันฝ่ายนักบวชลัทธินอกศาสนาพวกคณาจารย์ต่างๆก็อยากได้บาตรไม้จันแดงคืออยากอวดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ต่างคนก็เข้ามาขอไม่ต้องให้ถึงกับเหาะไม่ต้องให้แสดงฤทธิ์ดอกแค่นี้ฉันเป็นพระอรหันต์ให้ไปเลยอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ไม่ต้องแสดงฤทธิ์ว่างท่านเศรษฐีก็ไม่ยอมถ้าท่านเป็นพระอรหันต์ก็เชิญเหาะไปเอาได้เลยว่างั้นมาพูด2 ครั้ง 3 ครั้งหลายครั้งหลายหนก็ไม่ยอมพอดีเมื่อไม่ได้สุดความสามารถก็กลับไปวัดก็เลยไปแต่งกับลูกศิษย์ว่าพอไปวันหลังจะทำท่าเหาะให้ลูกศิษย์พยายามดึงจับไว้ดึงจนให้ล้มจริงๆทำท่าจะเหาะจริงๆลูกศิษย์ให้ดึงไว้ไม่ให้เหาะว่างแต่งกันจริงๆพอมาพูดจริงๆเศรษฐีก็ว่าไม่ยอมให้ถ้าอยากได้ถ้าเป็นพระอรหันต์จริงก็เชิญเหาะเอาเลยเหาะขึ้นไปเอาเลยว่างั้นแต่พูดอย่างนั้นก็แต่งกันไว้ท่านนี่ก็ทำท่าจริงจังจะเหาะฝ่ายลูกศิษย์ก็รีบดึงให้เจนล้มลงพอเห็นอย่างนั้นก็เลยพูดนี่แหละจะเหาะจริงๆแต่ลูกศิษย์ขอร้องเอาไว้ก็เลยไม่ได้เหาะท่านไม่ต้องให้ถึงทำขนาดนั้นเพราะลูกศิษย์ก็ห้ามเอาไว้ขอให้ไม่ต้องอะไรขอให้เอาบาตรลงมาให้เถิดว่าเศรษฐีก็ไม่ยอมก็เลยไม่ได้จริงๆมันพระโมคคัลลากับพระกินละโทรวชะอะไรนี่แหละพากันมาบิณฑบาตก็เห็นประกาศก็เลยบอกพระโมคคัลลาท่านก็มีฤทธิ์เยอะแต่ท่านไม่ทำท่านเลยบอกท่านองค์นี้แหละให้เหาะไปเอาแต่ท่านองค์นี้ก็เลยเหาะเวลาไปบิณฑบาตไปเอามาพอเอาลงมาได้ก็คนนั่งหลายก็เลยโจทย์โดยเฉพาะพวกนั่นแหละพวกลัทธินอกศาสนาว่าลูกศิษย์พระสมณโคดมเรื่องแค่นี้ก็แสดงฤทธิ์เอาเห็นแก่ปากแก่ท้องอะไรว่ากันโจทย์ขานในเรื่องที่ไม่ดีฝ่ายที่ศรัทธาเรียกก็ตามก็ไปถึงวัดเวรุวันนั่นอยากให้ท่านแสดงฤทธิ์ให้เห็นอีกมันตามเสียงดังอึกกระทึกคือโครมเข้าไปในวัดพอเข้าไปถึงวัดพระพุทธเจ้าได้ถามพระอานนท์เสียงอะไรดังเร่งแทรกเข้ามาในวัดอย่างนี้พระอานนท์ก็เลยเล่าทูลถวายพระพุทธองค์พระองค์ก็เลยได้ข่าวพระองค์ก็เลยตีเตียนว่าไม่ให้แสดงฤทธิ์แต่นี้ต่อไปห้ามภิกษุแสดงฤทธิ์เมื่อพระองค์ห้ามอย่างนั้นพวกนี้ก็เลยได้จังหวะก็เลยประกาศพวกเราจะแสดงฤทธิ์แข่งพระพุทธเจ้าเพราะเข้าใจว่าเมื่อพระองค์ห้ามแล้วพระองค์จะไม่แสดงฤทธิ์ได้ประกาศแข่งเพื่อจะอวดที่จริงตัวเองแสดงไม่ได้หรอกอยากจะแข่งเมื่อพูดอย่างนั้นพระองค์ก็เลยเห็นพอท่าทางพระองค์ก็เลยว่าแต่นี้ต่อไปอีก4 เดือนตถาคตจะแสดงยมกปัฏฐานที่เมืองสาวัตถีโน่นที่พวกเราลงมาแล้วพระเจ้าพิมพิสารของพระองค์บัญญัติแล้วว่าจะไม่แสดงฤทธิ์แต่ตถาคตบัญญัติเฉพาะบรรดาสาวกแต่ตถาคตห้ามหาได้บัญญัติเฉพาะตถาคตว่าไปพวกเดรัจฉีพอได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจแล้วนะพระเจ้าพิมพิสารก็เลยทูลว่าพระองค์จะแสดงด้วยกันแสดงที่
ใกล้ต้นคันธามพฤกษ์คือใกล้กับต้นมะม่วงวันพวกเดือดทีที่ยังก็รีบแต่งกันไปก่อนต้นมะม่วงมีแต่พากันถอนทิ้งโม้ไม่เกิดได้ไหมเขาพากันไปถอนทิ้งเพื่อจะไม่ให้เป็นจริงไปได้นี่แหละเรื่องคันธามพฤกษ์เรื่องยมกปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นที่โน่นแหละเกี่ยวเนื่องกำเนิดเกิดไปแต่เมืองราชคฤห์นี่แหละถึงว่าเหตุทำไมถึงต้องพระองค์ถึงต้องไปแสดงยมกปาฏิหาริย์ที่นั่นเพราะพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก็ต้องไปแสดงที่นั่นพระองค์ถึงได้ไปแสดงยมกปาฏิหาริย์ที่นั่นแสดงยมกเสร็จแล้วก็เป็นพรรษาที่7จำไว้ดีๆจำต้นแสดงเสร็จพระองค์ถึงว่าพิจารณาดูว่าพุทธประเพณีจะต้องขึ้นไปแสดงพระอภิธรรมแล้วพระองค์ก็พิจารณาดูว่าธรรมไหนสมควรที่สุดเหมาะที่สุดที่จะโปรดพุทธมารดาธรรมอันไหนก็ไม่มีคุณประโยชน์หรือว่ามีค่ามากเกินกว่าพระธรรมหรือพระอภิธรรม7คำพีที่ว่าเหมาะที่สุดหรือมีค่ามากที่สุดถึงได้ไปแสดงอยู่ตลอด3 เดือนแสดงพระอภิธรรมองค์พุทธมารดาก็จบตลอด3 เดือนพุทธมารดาท่านก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแต่บรรดาเทพทั้งหลายที่ได้มาร่วมฟังอยู่ตลอด3 เดือนนั้นเท่าที่ฟังดูหลายหมื่นโกฏว่า20,000 โกฏอะไรประมาณแล้วที่นี่พอภิกษุที่มาดูที่แสดงยมกปาฏิหาริย์ไม่มีใครกลับบ้านสักคนอยู่ที่เมืองสาวัตถีที่แสดงยมกปาฏิหาริย์เพราะตราบใดที่ไม่เห็นพระพุทธองค์กลับลงมาจะไม่ยอมกลับบ้านก็มีชื่อว่าจุลอนาถบิณฑิกะให้ทำอาหารเลี้ยงคนอยู่อย่างนั้นตลอด